ะครับนำเข้าจากจังหวัดนางาซากิครับผมเป็นโอเนื้อแดงหรือว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่พิเศษมากๆเลยเพราะว่าปลาที่นี่ไขมันจะมีเยอะขึ้นมาประมาณนึงแล้วก็รสชาติจะมีความนมกลมกล่อมมากครับอันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้เสิร์ฟซูชิตัวนี้จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้เสิร์ฟซูชินะครับแต่ใช้จานแรกของโค้ชจะเป็นคัตสึโอะวายากิครับในส่วนนี้จะออนท็อปด้วยทาทากิครับเป็นผัก3ชนิดครับลูกค้าจะเป็นชิโรเนกิครับต้นหอมญี่ปุ่นสไลด์เส้นครับแล้วก็รายการที่2จะเป็นเมียวกะครับตัวเมียวกะก็จะเป็นขิงป่าครับจะมีความหอมสดชื่นแล้วก็มีกลิ่นที่เฉพาะตัวมากๆครับเสิร์ฟทานคู่กับวาซาบิสดด้านหน้าครับตัวนี้จะเป็นเฟรชวาซาบินะครับเป็นสายพันธุ์มิโชะวาซาบินำเข้าจากจังหวัดชิโซกะครับในส่วนของตัวปลาหลังจากที่วาริยากิเสร็จเรียบร้อยครับจะทำการสเกตซอสหรือว่าเป็นการบีบซอสในการปรุงรสชาติให้ลูกค้าครับตอนนี้รสชาติจะมีความกลมกล่อมแล้วก็อมมันมากครับเวลาทานให้ลูกค้าแบ่งทานคู่กับผักได้เลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวรสชาติของวัตถุดิบเนี่ยมีรสหวานขึ้นมาการวาริยากิเนี่ยถ้าหากว่าเราทำเสร็จปุ๊บแล้วทานเลยกลิ่นเขาจะหอมพอดีครับแต่ถ้าหากว่าเอาไว้หรือว่าทำทิ้งไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยกลิ่นของควันฟางข้าวจะซึมเข้าไปในเนื้อปลาซึ่งตัวนี้มันจะไปกลบรสชาติของวัตถุดิบทั้งหมดเลยครับต้นกำเนิดของเขาจะอยู่ที่เมืองอิซุจังหวัดชิโซกะครับเอาจริงว่าจังหวัดนี้แล้วก็เมืองนี้ครับเป็นการค้นพบวาซาบิครั้งแรกของโลกแล้วก็ของญี่ปุ่นด้วยเช่นกันในส่วนของวัตถุดิบหลักเลยจะเป็นหอยเป๋าฮื้อครับเสิร์ฟทานคู่กับคิโมะซอสเป็นซอสที่ทำมาจากผักของเขาเองครับลูกค้าในส่วนของการคุกกิ้งหอยเนี่ยเชฟจะนำไปนึ่งกับสาเกครับ3 ชั่วโมงซึ่งจะทำให้รสชาติเขามีความหวานที่ชัดเจนมากแล้วก็เท็กเจอร์เนี่ยจะมีความนุ่มมากๆครับเสิร์ฟออนท็อปด้านบนด้วยคิโนเมะครับเป็นใบพริกไทยป่าครับผมตัวนี้จะมีความหอมสดชื่นนะครับลูกค้าด้านล่างครับจะเป็นคิโมะซอสนะครับลูกค้ารสชาติจะมีความเข้มข้นมีความอูมามิสูงการปรุงเนี่ยเชฟจะเลือกใช้มิโซะในการปรุงรสนะครับให้มีความอูมามิตัวมิโซะเนี่ยจะเลือกใช้อยู่2 ประเภทครับเป็นอากามิโซะแล้วก็ชิโรมิโซะครับใช้ช้อนคลุกข้าวกับซอสเข้ากันทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ตัวอาวาบิด้วยเหมือนกันในส่วนของชิ้นแรกเนี่ยอยากให้ลองชิมเปล่าๆดูก่อนครับเป็นการชิมรสชาติแล้วก็เท็กเจอร์ของเขาครับอย่างตัวหอยเป๋าฮื้อที่มีไซส์นี้จะเรียกว่าเอโซะอาวาบิครับ
เป็นหอยเป๋าฮื้อที่มีอายุตั้งแต่5-15 ปีครับลูกค้าซึ่งไซส์เขาเนี่ยจะไม่เกินอยู่ที่150 กรัมรายการนี้จะเป็นชิราโกะครับในส่วนของตัวคนสึจะเป็นซอสโฮมเมดครับตอนนี้เราจะหมักเอง15 วันซึ่งรสชาติจะไม่โดดเกินไปครับลูกค้าชิราโกะครับตัวนี้เชฟจะคุกกิ้งด้วยการต้มด้วยสาเกครับเป็นการดับข้าวแล้วก็จะต้มให้เขาสุก 100% ตัวนี้จะเป็นการแบบสโลว์คุกครับลูกค้าค่อยๆตั้งไฟเบาๆไปเท็กเจอร์จะมีความจุยซี่นะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะมีความมันสูงแล้วก็มีความครีมมี่มากๆครับเสริมกลิ่นหอมด้วยเปลือกส้มยูสุนะครับแล้วก็ออนท็อปด้วยต้นหอมซอยตัวนี้จะช่วยในการขับเลี่ยนได้ดีมากขึ้นครับชิราโกะประเภทนี้จะเรียกว่าทาระชิราโกะครับเป็นชิราโกะที่นำมาจากปลาฮอตครับลูกค้าว่าส่วนหนึ่งแล้วถ้าเขาใกล้จะหมดฤดูกาลเนี่ยทางญี่ปุ่นก็จะตุนของไว้ใช้ในประเทศครับในส่วนรายการนี้นะครับผมจะเป็นมากิครับแล้วก็วัตถุดิบในจานเนี่ยจะเป็นมะซาบะตอนนี้เชฟจะเอาไปชิเมะครับก็คือการดองส้มสายชูเรียกว่าชิเมะมะซาบะครับในส่วนของกระบวนการในการทำชิเมะมะซาบะเนี่ยจะมีทั้งการดัสซึชิเมะเป็นการหมักเกลือนะครับดึงน้ำส่วนเกินออกมาแล้วก็นำไปดองกับส้มสายชูครับตัวปลาซาบะตัวนี้คัดไซส์หรือว่าคัดเกรดเข้ามาจากจังหวัดมิยากิครับเป็นประเภทที่มีไขมันสูงมากครับลูกค้าตัวปลาจะไม่มีกลิ่นคาวนะครับเสริมด้านในด้วยต้นหอมใบชิโซะแล้วก็ขิงครับจานนี้อยากให้ลูกค้าแบ่งวาซาบิออนท็อปครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะทำให้อันนี้มีความกลมกล่อมสดชื่นแล้วก็มีความหวานปลาที่มีไขมันสูงจะทำให้ความเผ็ดวาซาบิเขาลดน้อยลงมาครับเป็นระยะเวลาประมาณชั่วโมงกว่าจะนานขึ้นขออนุญาตนะครับจานนี้จะเป็นอังคิโมะครับกับปลาครับอยู่ที่ตักเรือทั้งหมดครับลูกค้าในส่วนของการคุกกิ้งเนี่ยเชฟจะต้มในสไตล์นิสเกะครับเป็นการต้มเค็มหวานปรุงหวานด้วยระหว่างมิรินครับปรับสมดุลรสชาติด้วยสาเกทานได้เลยนะครับตะเกียบจะคีบยากนิดนึงเพราะว่าตับเนี่ยเท็กเจอร์เขาจะมีความนุ่มมากครับเพราะว่าตัวนี้เราจะที่เชฟอยากให้ทานเยอะๆครับพวกวาซาบิเพราะว่าเนี่ยวาซาบิเขามีเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวปลาฉิเขาจะเป็นปลาลูกค้าแล้วก็หลังจากที่บ่มเสร็จเอามาแล่เป็นการปรุงรสชาติของตัวปลาแล้วก็ดึงน้ำเป็นการหมักให้มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นมากขึ้นครับคามาสุชิโอยากิครับในส่วนของตัวรายการนี้ครับทานคู่กับมะนาวนะครับบีบน้ำมะนาวไปด้านบนครับแล้วก็ใช้หัวไชเท้าขุ่นหรือว่าดิโคงโรชิครับทานคู่กันด้วยได้เลยในส่วนของตัวก้านสีแดงจะเรียกว่าเมลกะมาสุสุเกะครับเป็นหน่อขิงป่าดองส้มสายชูเป็นการดองเปรี้ยวหวานครับขออนุญาตนะครับคามาสุชิโอยากิเป็นวัตถุดิบพิเศษที่จะเสิร์ฟคู่กับซูชิคำแรกครับตับใช่ครับผม ใช่ไหมคะ คือความพิเศษของเขาคือในช่วงของฤดูหนาวตับจะมีขนาดใหญ่พิเศษมากๆ
คาวาฮากิในส่วนการวางซูชิเชฟจะวางให้ถนัดมือลูกค้านะครับเวลาที่หยิบจะได้เลื่อนมือไม่เยอะมากครับเทนชิโนเอบิครับเทนชิโนเอบิครับเป็นยังไงบ้างครับเป็นอาชีพวันนี้แล้วก็มีตัวที่แต่ว่าจะลอง อาจิจะมี 2 เทคนิคที่ใช้ครับจะเป็นเทคนิคดัตสึชิเมะแล้วก็ซูชิเมะแต่ว่าซูชิเมะจะไม่ได้ดองนานเหมือนกับตัวปลาซาบะครับตัวนี้จะเป็นการทำให้ตัวปลาเนี่ยดับคาวลงไปแล้วก็ทำให้มีรสหวานขึ้นมาครับอาจิครับอาจิ ในส่วนของการรายการถัดไปนะครับลูกค้าจะเป็นปลาคินเมไดนะครับหรือว่ากระพงแดงตาโตครับในส่วนของคินเมไดจะมีการเก็บปลาไว้ 3 วันครับซึ่งจะทำให้รสชาติเขามีความกลมกล่อมแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นครับเทคเจอร์จะมีความนุ่มขึ้นมากครับเช่นกันนะครับลูกค้าในส่วนนี้จะเอาบุหรี่หนังให้มีกลิ่นหอมครับในส่วนของตัวรสชาติข้าวจะมีความเปรี้ยวจัดนะครับลูกค้าคำนี้จะไม่มีการเบลนด์ผสมน้ำตาลด้วยเหมือนกันตัวข้าวเราจะมี 2 สายพันธุ์นะครับลูกค้านำเข้ามาจากคนละจังหวัดตอนนี้จะมีทั้งมาจากจังหวัดอิวาเตะแล้วก็จังหวัดมิยากิครับกินไม่ได้ครับ กินไม่ได้ชื่อเขา
แล้วก็จูโทโร่ครับเป็นส่วนนี้ ค่ะ การแบ่งเนื้อของโมโกโร่จะมีอยู่3ประเภทหลักครับ ก็คืออากามิ จูโทโร่ โอโทโร่อันนี้มันจะมีการแบ่งพิเศษแต่ละส่วนที่มีชื่อไม่เหมือนกัน แล้วก็การใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนอากามิจะแบ่งมาได้ 2 แบบครับ ก็คือแบบแรกเลยจะเป็นเทนมิอากามิ จะเป็นใบยอดสามเหลี่ยมด้านบนครับ เป็นส่วนชั้นในสุดที่ติดกับนาเกาจิ ไม่มีพังผืดเท็กเจอร์จะนุ่มครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นอากามิปกติครับ ส่วนตัวนี้จูโทโร่จะแบ่งออกมาได้ 2-3 แบบครับลูกค้า จูโทโร่แบบแรกเลยจะมีแค่เส้นเดียวในบล็อกก็คือตัวนี้ครับเจียคิชิเป็นส่วนที่มีความเข้มข้นของอาคามิแล้วก็มีความมันของจูโทโร่ครับ ที่เรียกว่าเจียคิชิเพราะว่า GI เนี่ยคือส่วนที่เป็นเนื้อปนเลือดตรงกลางตัวนี้จะเป็นชิโมฟุริครับเป็นส่วนที่มีพังผืดเยอะนะครับมันจะทำให้เหนียว แต่ส่วนใหญ่ที่จะเอามาเสิร์ฟเนี่ยจะเป็นการเลาะเอาพังผืดออกหรือไม่ก็เอามาเบิร์นไฟมันจะทำให้เขานุ่มขึ้นครับด้านล่างนะครับตัดแนวเฉียงนอนตัวนี้จะเรียกว่าคาวากิชิคาวากิชิจะมีแค่เส้นเดียวในก้อนเช่นกันเท็กเจอร์จะกรอบเหมือนกับคามาโทโร่แล้วก็ความมันเนี่ยจะเหมือนกับโอโทโร่ครับการเรียก3แบบครับถ้าเป็นก้อนใหญ่แบบนี้จะเป็นโอโทโร่เลยแต่ถ้าหากว่าเลาะเอาพังผืดหรือว่าชั้นไขมันออกครับจะเรียกว่าฮากาชิฮากาชิจะมีเท็กเจอร์ที่นุ่มละลายมากๆแล้วก็สุดท้ายตัวนี้จะเป็นชาบาระครับชาบาระจะเป็นส่วนริ้วเล็กๆครับที่มีความกรอบของไขมันแล้วก็อัดแน่นไปด้วยไขมันเช่นกันตัวนี้ส่วนของเนื้อเขาจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับ ค่ะ ปลาญี่ปุ่นครับประเภทเนื้อขาวสังเกตไหมครับว่าจะมีความขาวสะอาดของเขาซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเทคนิคที่คนญี่ปุ่นเขาจะใช้กับปลาเกือบทุกประเภทครับถ้าจะเป็นพวกปลามาไดหรือว่ากินใดๆครับมันจะผ่านกระบวนการในการอิเคจิเมะเข้ามาอิเคจิเมะเป็นการสับหัวให้ปลาทานทันทีแล้วก็การอิเคจิเมะมันจะมี3ประเภทครับแล้วก็แบบสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการชินเคจิเมะชินเคจิเมะจะเป็นการให้ลวดครับให้ลวดคือการแทงเลือดครับเป็นการเปิดท่อเลือดให้เลือดเนี่ยเข้าไหลกระบวนการที่มีปัจจัยทำให้ปลาของญี่ปุ่นมีราคาที่สูงมากขึ้นครับเรียวคาบุนครับแล้วก็ถั่วลักษณะเป็นเดี๋ยวจะมา กินในแต่ละปี ซึ่งถามว่าอุนิบาคุนเขาสามารถทานได้ทั้งปีไหมทานได้ทั้งปีแต่แค่ความอร่อยรสชาติที่ดีที่สุดของเขาคุณภาพที่ดีที่สุดของเขาใน1 ปีจะไม่เหมือนกันฤดูร้อนมุราสกิเขาจะคลายไขมันออกครับ มันจะทำให้เขามีรสชาติที่ครีมมี่จัดมาก แล้วก็เท็กเจอร์เขาจะจุยซี่มากครับ ส่วนบาคูนจะเก็บไขมันในช่วงฤดูหนาวหรือว่าช่วงฤดูที่มีสภาพอากาศน้ำทะเลเขาเย็น มันจะทำให้บาคูนมีเท็กเจอร์แล้วก็อย่างหนึ่งรสชาติจะหวานจัด แล้วก็มีความกลมกล่อมของน้ำทะเลหรือว่าคอมอมินี่แหละครับ เอาง่ายคือกลิ่นของน้ำทะเลเลยครับลูกค้า แล้วก็จะมีรสหวาน มีครีมมี่แทรกนิดนึง ฟูนุนิครับ ถ้าวิธีการแยกประเภทของบาคุนกับมุราสกิครับจะให้สังเกตที่เปลือกของเขา
ถ้าหากว่าเป็นบาฟุนนะครับหนังจะสั้นประมาณด้านในนะครับจะประกอบไปด้วยเนื้อปลานะครับผมแล้วก็ต้นหอมในส่วนการปรุงครับตัวนี้เชฟจะใช้อุซุกุจิในการปรุงรสชาติครับแล้วก็เกลือรสหวานจะมาจากต้นหอมที่เอาไปกริลครับแล้วก็มาต้มเคี่ยวกับน้ำซุปปรุงหวานอีกส่วนหนึ่งด้วยมิรินและหวานครับความกลมกล่อมความอูมามิจะมาจากปัจจัยของสลายโคมบุแล้วก็คัตสึบูชิเพราะตัวนี้เชฟจะเคี่ยวสลายโคมบุก่อน15 นาทีแล้วก็ปิดไฟครับใส่คัตสึลงไปแล้วก็กรองพอกรองเสร็จก็จะเอามาเคี่ยวต่อในสเต็ปที่2ครับในส่วนของกระดูกปลาเคี่ยวไปย่างไฟแล้วก็ต้นหอมเคี่ยวไปย่างไฟครับต้นหอมรสชาติจะเผ็ดร้อนหวานแต่พอเมื่อไหร่ที่โดนคุกกิ้งครับรสชาติเผ็ดของเขาจะเปลี่ยนเป็นความหวานรายการนี้จะเป็นยูสุบัตเตอร์ซอสครับยูสุบัตเตอร์ซอสครับเสิร์ฟทานคู่กับคาสเตล่าเค้กครับลูกค้าตัวนี้จะเป็นเค้กโฮมเมดนะครับแล้วก็ซอสโฮมเมดเช่นกันครับรสชาติซอสจะเบสมาจากน้ำส้มยูสุจะมีรสเปรี้ยวสดชื่นครับแล้วก็ตัวเค้กเนี่ยจะมีการปรุงให้เขามีรสชาติทำเค้กจิ้มกับตัวซอสได้เลย ค่ะ เรามีช่างภาพประจำร้านครับก็คือฤดูหนาวนี่แหละครับ ดีมากๆขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าได้มาชิมกันครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะไป ฤดูกาลเป็นฤดูกาลหน้าก็จะเป็นฤดูสปริง อ๋อ โอเค ถ้าเป็นตัวนี้ลูกค้ากับที่ลูกค้า